แล้วย้อนแสงไม่ค่อยเห็นหรอกจะขี่เรือเจ็ตสกีนะก็อะไรวะเด็กสักพักตอนนี้นั่งอยู่แต่แบบมืดว่ะก็นอนรอเล่นเจ็ตสกีเราเล่นอะไรอ่ะก็เดี๋ยวขี่นะเดี๋ยววันนี้ก็จะกลับแล้วไปแล้วนะบ๊ายบาย